ฉันเป็นผู้ชายที่ควบคุมตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมไม่เคยแสดงอารมณ์จนกระทั่งเขาได้พบกับฉินรุ่ยเยียนเพื่อนของน้องสาวเหยาๆเธอติดอยู่ในห้องเต้นรำเขาไม่เต็มใจไปหาแต่กลับถูกท่าเต้นของเธอสะกดใจในชั่วขณะนั้นหัวใจของเขาพลุ่งพล่านอย่างควบคุมไม่ได้เมื่อเขากำลังจะเข้าใกล้กลับได้รู้ว่าพ่อแม่ของเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์รุ่ยเยียนรีบจากไปและหายไปจากชีวิตของเขาตั้งแต่วันนั้นเขาฝันถึงเธอบ่อยครั้งแต่กลับไม่มีแม้แต่ช่องทางติดต่อ8 ปีต่อมารุ่ยเยียนกลับมาประเทศจีนในฐานะนักออกแบบลู่หยินทันรีบไปที่ร้านอาหารเพื่อพบเธอความรู้สึกภายในเขาปะปนสับสนเขาแกล้งทำเป็นพบกันครั้งแรกและขอทำความรู้จักใหม่เมื่อเห็นใบหน้าด้านข้างที่คุ้นเคยของเธอในรถหัวใจเขาเต้นแรงและอิจฉาความสนิทสนมระหว่างเธอกับน้องสาวรุ่ยเยียนวางแผนจะเปิดสตูดิโอออกแบบเซียวยอมลงทุนให้เธอเป็นกรณีพิเศษเธอบังเอิญเจอป๋ายซูเพื่อนเก่าสมัยเรียนที่ห้างอีกฝ่ายดูถูกว่าออกแบบของเธอไม่มีรสนิยมรุ่ยเยียนโต้กลับด้วยบัตรแบล็คป๋ายซูเหน็บแนมว่าเธอพึ่งผู้ชายลู่หยินทันปรากฏตัวเพื่อปกป้องเธอและชวนเธอไปทานข้าวเย็นที่โต๊ะอาหารเขาถามว่าเธอมีแฟนหรือยังรุ่ยเยียนตอบอย่างใจเย็นว่าโสดเขารีบขอเบอร์ทันทีเธอถามว่าเขามีแฟนไหมเขามองเธอแล้วยิ้มถ้าคนที่ฉันตามจีบไม่ใช่เธอก็แปลกแล้วล่ะระหว่างทางกลับบ้านรถเบรกกระทันหันเธอล้มเข้ามาในอ้อมแขนของเขาใบหน้าแนบกันเขาแซวว่าถ้าอยากจูบฉันไม่ต้องถึงขั้นนี้ก็ได้เธอชะงักไม่แน่ใจว่าเขาล้อเล่นหรือเปล่าแล้วเขาพูดถึงตอนที่ได้เห็นเธอในห้องเต้นรำฉันรอเธอมานาน8 ปีแล้วป้าของรุ่ยเย็นเริ่มสงสัยและเตือนเธอว่าเขาอันตรายเธอฟังคำเตือนและบล็อกเขาในวีแชทเขามองกล่องข้อความที่ว่างเปล่ายิ้มอย่างขมขื่นแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้เขาสืบหาในสิ่งที่เธอชอบและช่วยจัดเตรียมสตูดิโอให้เธอด้วยตัวเองก่อนที่เธอจะเดินทางเขาดักหน้าเธอถามว่าเหตุใดถึงบล็อกเขายังไม่ทันที่เธอจะตอบจบเขาก็จูบเธอทันทีเขากระซิบว่าฉันรอมานานเกินไปแล้วไม่อยากเสียเวลาอีกเขาขอแต่งงานพอเธอปฏิเสธเขากล่าวว่างั้นให้ฉัน3 เดือนจากวันนั้นลู่หยินทันเริ่มจีบเธออย่างจริงจังให้ของขวัญลงทุนจัดฉากบังเอิญเจอกันเมื่อไปสู้ก่อเรื่องอีกเขายืนอยู่ข้างหลังรุ่ยเยียนใช้อำนาจให้ฝ่ายนั้นเงียบไปเขาให้เสื้อผ้าเธอทิ้งข้อความไว้สร้างบรรยากาศโรแมนติกและจูบเธอที่บาร์พร้อมถามว่าเธอไม่ชอบฉันเลยจริงๆเหรอเธอปากแข็งปฏิเสธแต่เขากลับดูเจ็บปวดรุ่ยเยียนเริ่มอ่อนลงทีละนิดเธอยิ้มตอนที่หยิบเสื้อที่เขาให้และแอบติดตามข่าวสารของเขาตอนถูกนักออกแบบดูถูกที่หน้างานเขาออกโรงปกป้องเธอด้วยตัวเองตอนดึกญาติบังคับให้เธอไปดูตัวเขาบุกเข้ามาและพูดว่าเธอคือคู่มั่นของฉันรุ่ยเยียนซึ้งใจแต่ยังลังเลอยู่เขาขอจดทะเบียนสมรสเธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบว่าตกลงจากนั้นก็เป็นฝ่ายจูบเขาก่อนเขาพาเธอไปเยี่ยมป้าวัยผู้หญิงที่เขานับถือมาตั้งแต่เด็กจนตอนนั้นเองเธอถึงได้รู้ว่าหลังจากเธอจากไปเขาใช้ป้าวายแทนเธอส่งของขวัญวันเกิดทุกปีไม่เคยขาดเลยแม้แต่ปีเดียวใน8 ปีรุ่ยเยียนสวมชุดเจ้าสาวน้ำตาคลอหน้ากระจกสุดท้ายก็ยอมรับความรักที่ฝังลึกในใจเธอไปบ้านเก่ากับเขาเพื่อพบคุณปู่แม้จะถูกตำหนิแต่เขาก็ปกป้องเธอตอนแรกน้องสาวของเขาโกรธแต่พอเห็นความจริงใจก็ยอมอวยพรให้ซิรีพาภรรยากลับบ้านใช้เวลาคืนแต่งงานด้วยกันเช้าวันถัดมารุ่ยเยียนเห็นผลไม้ที่หั่นไว้แล้วซึ้งใจเธอบอกว่าไม่ได้หลับสนิทแบบนี้มานานแล้วทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงซีโอกำลังคุยโทรศัพท์เลยแกล้งทำเป็นยังไม่ตื่นเขาเดินไปที่เตียงอยากจะปลุกเธอด้วยจูบเธอลืมตาขึ้นมองอย่างเขินอายเขาอยากจะมีฮันนีมูนแต่เธอยังไม่สามารถละทิ้งการเรียนได้เธอสัญญาว่าจะไปทุกที่กับเขาเมื่ออาชีพของเขามั่นคงเธอสงสัยว่าเขาโน้มน้าวลุงของเขาได้อย่างไรเขาจำได้ว่าเขาตกหลุมรักรุ่ยอันเมื่อ8 ปีก่อนเขาขอเธอแต่งงานเพื่อปกป้องเธอและลุงของเขาก็เห็นด้วยเขาไม่ได้บอกเธอแค่บอกว่าเขาอ้อนวอนลุงของเขาเขาอยากมีช่วงเวลาสนิทสนมอีกครั้งแต่เธอลุกขึ้นไปทำงาน
ขณะที่ซีโยไม่อยู่เธอสัมภาษณ์พนักงานใหม่เธอคุยกับเหยาเหยาและโชว์ของขวัญที่เธอเตรียมไว้ให้เขาเหยาเหยาบอกว่าแกล้งน่ารักน่าจะได้ผลดีกว่าเธอสังเกตว่านาฬิกานั้นแพงรุ่ยอันบอกว่าเขาโอนเงินให้เธอขณะที่เธอไปเอาน้ำหลู่จินฐานกลับบ้านก่อนเวลาเขากอดเธอจากข้างหลังแต่น้องสาวของเขาเดินเข้ามาระหว่างนั้นรุ่ยอันรีบออกไปอย่างอายและเขารู้สึกเต็มไปด้วยความรู้สึกวันถัดมาเขาส่งน้องสาวออกไปอยากอยู่กับรุ่ยอันตามลำพังเขาสวมแหวนแต่งงานให้เธอบอกว่าอันเก่าเป็นแค่ของแทนใจอันนี้คือของจริงเขาอยากจะสานต่อสิ่งที่เริ่มไว้แต่เธอปฏิเสธอย่างนุ่มนวลเธอไปพบเพื่อนชื่ออวีไปเพื่อศึกษากรุ๊ปเลือดหายากของเธอแต่ไม่พบเบาะแสอวีไปสงสัยว่าอาจเป็นโรคทางพันธุกรรมแต่เธอไม่เชื่อเขารู้ว่าพ่อแม่ของเธอกำลังทำโครงการทางการแพทย์ก่อนอุบัติเหตุพวกเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์และตำแหน่งของพ่อเธอกลายเป็นของศาสตราจารย์ซางเหยาๆขอโทษที่รบกวนและส่งชุดชั้นในมาให้เธออายแต่ซีโยกลับตื่นเต้นเขาขอให้เธอลองใส่ดูแต่เธอปฏิเสธเขาไม่อยากให้เธอไปและพูดล้อเล่นว่าเขาจะกลืนกินเธอบอกให้เขารออย่างอดทนเขายอมแพ้เธอเล่นเกมและเขาเรียกให้เธอกินข้าวแต่เธอไม่สนใจเขาหยิบโทรศัพท์ของเธอบอกว่าเกมนั้นเป็นเกมที่เธอพัฒนาเมื่อ6 ปีก่อนเธอขายมันไปเพราะขาดเงินแม้ว่าเขาโอนเงิน10 ล้านให้เธอก็ยังบอกว่าเงินไม่พอเขาเริ่มสงสัยว่าเธอปิดบังอะไรบางอย่างและพบว่าเธอใช้เงินเพื่อสืบสวนตอนเที่ยงคืนเขาได้รับคำสั่งซื้อ50 ล้านจากหลู่จินฐานเธอรู้ว่าเขาก็สืบหาสาเหตุการตายของพ่อแม่เธอด้วยและจึงลดราคาค่าจ้างให้เธอกลัวว่าเขาจะผิดหวังหากรู้ตัวตนจริงของเธอแตะเขาเบาๆและเขารู้สึกเหมือนได้ยินความคิดเธอว่าไม่ว่าเธอจะปิดบังอะไรเขาก็จะยังรักเธอพวกเขาซาบซึ้งและใช้เวลาคืนหนึ่งด้วยกันวันถัดมาอวีไปตกใจเมื่อรู้ว่าซีโอคือสามีของเธอเขาอยากสนับสนุนการสืบสวนแต่เธอปิดบังเรื่องอาการป่วยเขารู้ว่าเธอปิดบังอะไรบางอย่างและรู้สึกเจ็บปวดระหว่างทางกลับบ้านเธอหลับไปเขาเปิดเครื่องทำความร้อนและรับสายเมื่อเธอตื่นเขาบอกว่าเขาจะไปทำงานต่างประเทศและจูบเธอได้รับโทรศัพท์เรื่องพัสดุและสงสัยว่าเป็นของเฉินกงแต่ไม่พูดอะไรเขาอุ้มเธอกลับบ้านระหว่างการเดินทางเขาพบอาจารย์แฮกเกอร์และได้เบาะแสเกี่ยวกับอุบัติเหตุเมื่อเขากลับมาเธอสลบอยู่เขารีบพาเธอไปโรงพยาบาลอวีไปตัดสินใจบอกความจริงกับเขาเธอมีอาการสลบโดยไม่ทราบสาเหตุและเลือดผิดปกติเขารู้อยู่แล้วแต่ไม่เคยพูดขณะที่เธอป่วยเธอบอกเขาว่าฉันคิดว่าฉันชอบคุณเขาบอกว่าเธอเคยโกหกเขาเธอยิ้มและบอกว่าครั้งนี้เธอพูดจริงหลังออกจากโรงพยาบาลเธอไม่เป็นโรคนอนไม่หลับอีกอวีไปบอกว่าเลือดเธอกลับมาเป็นปกติเขาคือยารักษาของเธอเขาพาเธอไปพบเพื่อนๆเมื่อเธอเห็นโปรแกรมเมอร์และเธอส่งสัญญาณไม่ให้เขาเปิดเผยตัวตนเธอซีโอหึงเธออธิบายว่าพวกเขาแค่รู้จักกันมาก่อนเขาทึ่งในความสามารถของเธอและกลัวว่าเธออาจเลิกรักเขาเธอบอกว่าอยากอยู่กับเขาตลอดไปพวกเขาถ่ายรูปด้วยกันและประกาศการแต่งงานต่อมามีการเปิดเผยว่าอาจารย์ของซิลรับรุ่ยอันเป็นบุตรบุญธรรมและให้เวลาเธอจับเฉินหยุนเธอยอมรับว่าแต่งงานกับหลู่ยี่หนานเพื่อใช้พลังเขาหลบหนีเฉินหยุนแต่ก็หลงรักการปกป้องของเขาเสียใจมากแต่เธอบอกว่าเธอกำลังมีความสุขกับชีวิตเธอบอกเพื่อนว่าจะใช้ตัวอย่างเลือดล่อเฉินหยุนออกมาซีโอแอบได้ยินและสั่งให้สอบสวนเฉินกงโดยแกล้งทำเป็นไม่รู้เธอสัญญาว่าจะบอกเขาทุกอย่างเขาเสนอให้มีลูกเธอบอกว่าเธอยังเด็กเขาตั้งเงื่อนไขเธอจูบเขาอวีไปบอกว่าติดต่อเฉินหยงไม่ได้และสงสัยว่าเธออยู่ในอันตรายเธอส่งข้อความออกไปซีโอได้รับคำสั่งใหม่ให้ปกป้องตระกูลจินปรากฏว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่อินเตอร์โพลและเธอคือแฮกเกอร์ลึกลับที่เคยช่วยไขคดีบริษัทของลุงเธอเข้าไปเกี่ยวข้องกับเฉินหยุนเธออยากจัดการเองเขาไม่เข้าใจเธอยอมรับว่าเฉินหยุนเคยให้ทุนบริษัทของลุงเธอเพื่อศึกษาเลือดของเธอสัญญาว่าจะไม่ปิดบังอีกแต่ก็ยังแอบติดต่อเฉินหยุนขู่ให้เธอไปพบศาสตราจารย์ซางหลังจากที่เธอไปเธอก็ถูกทำให้หมดสติและพาตัวไปเธอตื่นขึ้นและรู้ว่าศาสตราจารย์ซางทำให้เกิดอุบัติเหตุเพื่อแย่งงานพ่อเธอเขากับเฉินหยุนร่วมมือกันเพื่อโคลนนิ่งเธอและผูกขาดยาเฉินหยุนหลงไหลในอัจฉริยะของเธอและต้องการครอบครองเธอระหว่างการต่อสู้ซีโอบุกเข้ามาและเปิดเผยว่าเขาคือเจ้าหน้าที่อินเตอร์โพล
เฉินหยุนถามว่าทำไมเธอถึงเลือกหลู่จินฐาน เธอบอกว่าเขารู้ทุกอย่างแต่ก็ยังปกป้องเธอ หลังกลับบ้านพวกเขาเปิดเผยตัวตน เธอเป็นนักออกแบบและหมอส่วนเขาเคยเป็นเจ้าหน้าที่อินเตอร์โพล พวกเขารู้ว่าชะตากรรมของพวกเขาผูกพันกันมานาน เธอตั้งครรภ์ พวกเขากอดกันด้วยความสุข เรื่องราวจบลง